พิวเชื่อว่าหลายๆคนเคยเป็นนะคะที่บางทีเรารู้สึกว่าเรามีอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำมากๆแต่ว่าสิ่งนั้นน่ะมันอยู่นอกคอมฟอร์ตโซนของเราแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะเราไม่กล้าที่จะทำอะซึ่งพิวบอกเลยนะว่าสิ่งเนี้ยจริงๆแล้วอะเราสามารถเอาชนะมันได้ถ้าเกิดตอนเนี้ยทุกคนกำลังรอให้ตัวเองพร้อมอะวันที่เราพร้อมอะมันไม่มีวันมาถึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมองของเราอะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการเปลี่ยนแปลง แต่ถูกออกแบบมาให้อยู่ในคอมฟอร์ตโซนถูกออกแบบมาให้อยู่ในสถานที่ที่เราคุ้นเคย ถูกออกแบบมาให้อยู่ในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราสบาย รู้สึกว่าเราไม่ต้องพยายามอะไร ใครที่ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองอะอยากจะออกจากคอมฟอร์ตโซนพี่อยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะเดี๋ยวพี่จะมา break down ให้ทุกคนฟังว่าทำไมเราถึงกลัวที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน เราก็ทำยังไงเราถึงจะสามารถออกจากคอมฟอร์ตโซนได้แล้วในคลิปนี้นะคะพิวก็จะยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังด้วยเพื่อที่ทุกคนจะได้ลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตของทุกคนดูได้นะคะพิวคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะคะว่าบางทีคอมฟอร์ตโซนมันก็แอบเหมือนเป็นกับดักของเราเหมือนกันเป็นเหมือนกับดักที่ทำให้เราไม่ได้ไปถึงในจุดที่เราต้องการจะไปทำให้เราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการได้ทุกคนลองนึกดูว่ามันมีอะไรในชีวิตเราบ้างที่เราอยากจะทำมากๆอยากจะทำมาหลายปีมากๆแต่จนทุกวันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเราก็ยังไม่ได้เริ่มทำมันเลยอยากเริ่มทำคอนเทนต์อยากเริ่มเปลี่ยนงานอยากเริ่มทำธุรกิจคือไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่เราผัดวันประกันพรุ่งมาตลอดเราก็ไม่กล้าที่จะลงมือทำสักทีเพราะว่าเราเหมือนกำลังติดอยู่ในคอมฟอร์ตโซนนิยามของคอมฟอร์ตโซนง่ายๆนะคะที่พิวไปฟังมาก็คือ the place where our uncertainty scarcity and vulnerability are minimized มันก็คือเหมือนพื้นที่ที่เราไม่ต้องรับความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นแต่ปัญหาก็คือทุกอย่างในชีวิตที่เราต้องการมันอยู่นอกคอมฟอร์ตโซนของเราหมดเลยไม่ว่าจะเป็นงานที่ดีไม่ว่าจะเป็นทักษะที่เราอยากจะมีไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราอยากจะมีทุกอย่างมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในคอมฟอร์ตโซนของเราหลังจากที่ทุกคนพอจะเข้าใจแล้วนะคะว่าคอมฟอร์ตโซนมันคืออะไรแล้วมันมีผลยังไงกับการตัดสินใจของเรากับการใช้ชีวิตของเราพาร์ทแรกนะคะก็คือทำไมเราถึงกลัวการออกจากคอมฟอร์ตโซนคือทุกครั้งเวลาที่สมองของเราเจออะไรที่ไม่คุ้นเคยนะคะมันจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าอะมิกดาลาคือส่วนเนี้ยให้พิวเปรียบเทียบง่ายๆมันเหมือนสัญญาณวีหวอในสมองของเราที่มันจะเตือนอยู่ตลอดเวลาแบบวีหวอว่าแบบเฮ้ยเธออย่าทำนะเฮ้ยเธออย่าทำสิ่งนี้นะมันน่ากลัวนะมันอันตรายนะคือบางทีมันเป็นอันตรายจริง มันเป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยกับชีวิตเราจริงๆ แต่บางทีมันคืออันตรายปลอม เป็นอันตรายที่ไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตของเราเลยแล้วทุกครั้งที่สมองส่วนเนี้ยมันทำงานร่างกายของเราก็จะเข้าสู่โหมด fight or flight ซึ่งเป็นโหมดตื่นตัวเป็นโหมดเอาตัวรอดดังนั้นเวลาที่เราต้องทำอะไรใหม่ๆเวลาที่เราต้องไปพรีเซนต์งานหน้าห้องอย่างเงี้ยสมมุติเราเป็นคนพรีเซนต์งานหน้าห้องไม่เป็นเราจะกลัวมากทุกส่วนในร่างกายคือเหงื่อออกใจสั่นใจเต้นแรงเนี่ยแหละก็คือโหมด fight or flight นะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมที่จะทำสิ่งนั้นคือเหมือนบางทีสมองเรามัน over protect เราเกินไปทุกคนลองนึกดูง่ายๆนะทุกคนไปพูดหน้าห้องมันจะเกิดอะไรที่เป็นอันตรายต่อชีวิตได้แต่สมองของเราเนี่ยมันกำลังทำหน้าที่เยอะเกินความจำเป็นไปมากมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรากลัวการพรีเซนต์งานหน้าห้องแบบมากๆสรุปง่ายๆเลยก็คืออะมิกดาลาเนี่ยมันก็เหมือนเสียงวิวอในสมองของเราเป็นเหมือนสัญญาณที่เตือนให้เราคอยระวังตลอดเวลาแล้วมันก็จะคอยสแกนหาสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยว่าเป็นสิ่งที่อันตรายแต่บางทีมันคืออันตรายปลอมที่ไม่ใช่อันตรายจริงๆที่มีผลต่อชีวิตของเราพี่บอกเลยว่าทุกคนสามารถเอาชนะอะมิกดาลาได้คือมันมีงานวิจัยหนึ่งนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมี optimal anxiety zone ซึ่งโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนที่เราต้องมีความกลัวนิดนึงแล้วเราถึงจะทำมันออกมาได้ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้สึกกลัวเลยเนี่ยมันก็คือคำว่า too comfortable หรือว่าเราอาจจะกำลังอยู่ใน comfort zone ก็ได้เพราะว่ามันไม่กลัวเลยไม่มีความกลัวเลยหรือถ้าเกิดว่าเรากลัวมากเกินไปเนี่ยก็จะเป็น fight or flight หรือว่าเป็นโหมดที่แบบ freeze สมองคือไม่ทำงานแบบว่าไม่สั่งการไม่ทำอะไรแล้วจุดที่ดีที่สุดก็คือตรงกลางก็คือกลัวนิดๆแต่ไม่ได้กลัวเยอะเกินแล้วมันก็จะทำให้เราทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีที่สุดดังนั้นเป้าหมายของเรามันไม่ใช่ว่าเราต้องชนะความกลัวไปเลยแบบ 100% แต่มันคือการที่เรากลัวแต่เราก็ยังทำมันอยู่ดีทุกคนนึกออกปะ
กลัวแล้วก็ฮึบแล้วก็ลงมือทำเลยอันเนี้ยมันก็คือวิธีที่จะทำให้เราชนะความกลัวนั้นได้แบบจริงๆเพราะถ้าเกิดว่ามันมีครั้งแรกแล้วอะทุกคนก็จะรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดหรือเปล่าคือมันเกิดขึ้นกับพิวบ่อยมากๆมากๆๆๆในชีวิตเนี้ยที่พิวรู้สึกว่าบางทีพิวกลัวไป 5,000% อะแต่พอพิวทำจริงๆมันแบบอ้าว ทำไมเหลืออยู่แบบ 50% นะทุกคนลองนึกดูเลยว่าเฮ้ยแบบมันมีอะไรบางอย่างในชีวิตไหมที่ทุกคนรู้สึกว่ากลัวมากๆอะแต่พอทุกคนลงมือทำจริงๆอะมันแบบอ้าวแค่นี้เองเหรอจบแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรองงแบบงงโอเคหลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าความกลัวของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรพาร์ทที่2นะคะก็คือ7วิธีที่จะทำให้เราสามารถออกจากคอมฟอร์ตโซนของเราได้แบบจริงๆอย่างแรกเลยนะคะก็คือ micro discomfort หรือว่าความไม่สบายเล็กๆน้อยๆคือบางทีอะเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำให้มันยิ่งใหญ่ที่สุดอะแล้วการที่เราจะต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดหรือว่าแบบถูกต้อง100%ที่สุดอะบางทีสมองมันตกใจจนแบบไม่อยากทำแล้วทุกคนนึกออกปะมันทำให้สมองเราอะชัตดาวน์แล้วก็ปิดโปรเจกต์นั้นไปเลยสมมุติว่าทุกคนต้องการทำโปรเจกต์อะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆอะทุกคนก็แค่หยิบเสี้ยวเล็กๆของโปรเจกต์นั้นอะมาทำ ลอง break down ออกมาว่าเฮ้ยมันมีสเต็ปอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วเราก็หยิบสเต็ปที่0.1อย่างเงี้ยมาลองทำแล้วมันจะทำให้สมองของเราอะไม่ชัตดาวน์เพราะทุกคนลองนึกดูนะว่าสเต็ปที่0.1เนี่ยมันจะง่ายขนาดไหนนึกออกปะแต่ถ้าเกิดทุกคนมองว่าทุกคนจะต้องทำไอ้ก้อนเนี้ย100%ให้เสร็จอะมันดูเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้มากๆสมองก็คือบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วไม่ทำแล้ว neuroplasticity ในสมองนะคะหรือว่าความยืดหยุ่นในสมองของเราอะ มันต้องการ repetition มันต้องการความสม่ำเสมอไม่ใช่อะไรตู้มเดียวแล้วก็จบดังนั้นเราก็เลยต้องเริ่มจาก micro discomfort เล็กๆหรือว่าออกจาก comfort zone ของตัวเองเล็กๆเล็กๆทีละนิดทีละน้อยในแต่ละวันเพื่อที่จะให้สมองเราอะมันชินยกตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนเป็น introvert มากแต่ว่าทุกคนมีความตั้งใจนะว่าเฮ้ยอยากจะพูดคุยกับคนอื่นให้มากขึ้นอยากจะพูดคุยคนอื่นให้เก่งขึ้น ทุกคนก็แค่แบบเอ้ยลองคุยกับพี่ที่เขาขายของที่เราซื้อไหมพี่แคชเชียร์ที่เขาคิดเงินให้เราไหมเป็น small talk เล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเหมือนแบบฮึบแล้วก็ลองกล้าคุยกับเขาดูเฮ้ยการคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะมันเป็นสิ่งที่เราคุยแล้วเราก็เอนจอยบ้างอาจจะไม่เอนจอยบ้างแต่สุดท้ายเดี๋ยวบทสนทนามันก็จบมันแค่แป๊บเดียวไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวสมองของเราก็จะค่อยๆเรียนรู้นะคะจาก อะไรที่มันซ้ำๆๆๆๆในทุกๆวันอย่างที่2นะคะก็คือ reframe ความกลัวเป็นความตื่นเต้นคือทุกครั้งที่ทุกคนคิดว่าตัวเองกำลังกลัวอะไรสักอย่างอะบางทีมันไม่ใช่ความกลัวนะมันคือความตื่นเต้นหรือเปล่าลองถามตัวเองดูคือถ้าสมมุติอะพิวไม่เคยไปแสดงละครเวทีเลยอะแน่นอนพิวก็ต้องกลัวอยู่แล้วอะแต่คือมากกว่าความกลัวถ้าเรามองเข้าไปลึกๆอะมันอาจจะเป็นความตื่นเต้นนึกออกเปล่า ว่าแบบเฮ้ยเราไม่เคยทำสิ่งนี้เลยแล้วจริงๆอันเนี้ยมันเหมือนเป็นแฮ็กสมองนิดหนึ่งนะคะมันมีงานวิจัยของ Harvard เขาบอกว่าคนที่เชื่อว่าตัวเองตื่นเต้นมากกว่ากลัวเขาจะสามารถทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีกว่าคนที่คิดว่าตัวเองกลัวเพราะว่าในเชิงกายภาพนะคะสมองอะไม่สามารถแยกได้อะแยกไม่ได้อีกแล้วสมองแยกไม่ออกระหว่างความตื่นเต้นกับความกลัว คือทั้ง2อย่างเนี้ย heart rate มันเพิ่มทั้งคู่นะคะแต่มันต่างที่ label ที่เราแปะให้กับมันอะว่าเรามองว่า heart beat ที่เต้นแรงเนี่ยคือตื่นเต้นหรือว่า heart beat ที่เต้นแรงเนี่ยคือกลัววิธีที่3นะคะก็คือ the 5 second rules ของ Mel Robbins เพราะเวลาที่เราคิดกำลังจะทำอะไรใหม่ๆอะสมองเรามันมีเวลาแค่5วินาทีก่อนที่มันจะแก้ตัวแล้วก็ไม่ทำสิ่งนั้นวิธีแก้ง่ายมากอย่างที่พิวบอก5 second rules ก็คือนับ5 4 3 2 1แล้วก็ลุกไปทำสิ่งนั้นเลยแล้วก็เริ่มทำสิ่งนั้นเลยคือเหมือนสมองมันคิดตามไม่ทันว่าเรากำลังทำอะไรแต่เหมือนร่างกายเราอะมันทำไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นการแบบหยุดยั้งความกลัวของเราไว้ก่อนที่มันจะเกิดอะไรขึ้นในหัวของเราถ้าทุกคนอยากจะโพสต์คลิปแรกทุกคนก็แค่ฮึบแล้วก็5 4 3 2 1กดโพสต์จบเราไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วแค่นั้นพอไม่ต้องให้มันเกิดความกลัวอะไรมากมายขึ้นในสมองของเราจนเราไม่ได้กดปุ่มโพสต์อะวิธีที่4นะคะก็คือการสร้าง growth mindset พิวว่าตอนเด็กๆอะพิวโตมากับ fix mindset เลยแหละเอาจริงๆเพราะว่าพิวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบนโลกเนี้ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า fix mindset กับ growth mindset แล้วในงานวิจัยอะเขาบอกว่าการที่เรามี growth mindset อะมันก็เหมือนเป็นการที่เราบอกกับตัวเองว่าความสามารถ
ทุกอย่างที่คนคนหนึ่งมีได้อะมันสามารถพัฒนาได้มันไม่ใช่ว่าเราเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วเราจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตในเชิงของสมองอะคือมันไม่ใช่คือถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้อะเราก็จะทำได้จริงๆเพราะว่า growth mindset เนี่ยมันจะทำงานมันจะหาทางออกแทนที่จะชัตดาวน์ดังนั้นเวลาที่ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองอะทำไม่ได้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเล่นกีฬาก็ได้ทำธุรกิจก็ได้โพสต์คลิปก็ได้อะไรก็ได้ที่ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้อะให้ทุกคนเติมเข้าไปคำหนึ่งคำว่ายังฉันยังทำไม่ได้ในวันนี้แต่ว่าในพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะทำได้เหมือนเราแค่เปลี่ยนคำพูดที่เราพูดกับตัวเองแบบนิดนึงนิดนึงจริงๆแล้วการที่เราคิดอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยน neural pathway ในสมองของเราหรือว่ากลไกสมองของเราให้มองหาความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นวิธีที่5นะคะก็คือการทำ fear setting แทน goal setting คืออันเนี้ยพิวฟังมาจาก Tim Ferriss นะคะผู้แต่งหนังสือเรื่อง The 4-Hour Work Week คือเขาบอกว่าหลักการ fear setting อันเนี้ยมันเหมือนการที่เรานึกถึง worst case scenario แล้วก็เขียนออกมาว่าสิ่งที่เรากลัวที่สุดในการที่เราจะต้องทำสิ่งเนี้ยสิ่งที่เราผัดวันประกันพรุ่งมานานมากๆมันคืออะไรถ้าเกิดว่าเรา list ออกมาได้สมองเรามันจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เรากลัวจริงๆหรอว่าเฮ้ยนี่เรากำลังกลัวสิ่งนี้อยู่จริงๆหรอแต่มันเป็นแค่เพราะว่าเราไม่เคยทำสิ่งนั้นสิ่งเนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับเราเริ่มงง เดี๋ยวยูจะต้องยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังซึ่งมันก็จะเป็นการถามตัวเอง3คำถามคำถามแรกก็คือถ้าเกิดว่าฉันทำสิ่งนี้สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดเนี่ย worst case scenario ของมันสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมันคืออะไรอย่างที่2ถามต่อถ้าเกิด worst case scenario เนี้ยมันเกิดขึ้นฉันจะสามารถแก้ไขมันได้ยังไงได้บ้างแล้วก็อย่างที่3ที่มันอาจจะทำให้ทุกคนแบบว่าตื่นรู้เลยก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ทำสิ่งเนี้ยชีวิตเราในอีก1ปีข้างหน้าในอีก5ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงเราพี่บอกเลยนะว่าส่วนใหญ่แล้วพอทุกคนทำครบ3ข้อเนี้ยทุกคนจะเห็นความจริงว่าไอ้ความกลัว worst case scenario ของทุกคนที่ทุกคนเขียนออกมาเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้มันไม่ใช่ปัญหาที่ยั่งยืนคงกระพันตลอดชีพไม่ใช่แล้วราคาที่ทุกคนต้องจ่ายให้กับการที่ทุกคนไม่ทำมันเยอะกว่าราคาที่ทุกคนต้องจ่ายถ้าทุกคนทำมากๆทุกคนต้องลองเขียนมาเพราะพิวมั่นใจว่าสำหรับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่างที่6นะคะก็คือการหา accountability partner คืออันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการที่เราบอกกับใครคนหนึ่งว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำสิ่งนี้นะซึ่งอะไรหลายคนเริ่มคิดแหละ evil eye คือพิวจะขอพอสความคิดของทุกคนตรงนี้ไว้ก่อนว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่การพูดเป้าหมายของตัวเองแบบนั้นมันคือการพูดเป้าหมายของตัวเองพร้อมเดดไลน์พร้อมบอกกับคนคนนั้นว่าเราจะทำสิ่งนี้ในวันไหนแล้วพอเราพูดเดดไลน์ออกไปด้วยเนี่ยมันเหมือนเราจะต้องมี responsibility กับตัวเองเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากเสียหน้านึกออกปะคือมันจะเหมือนเป็นความรู้สึกในสมองของเราที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากผิดสัญญาที่เราพูดออกไปแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราพูดเดดไลน์ออกไปด้วยสมองเราจะไม่ชอบความรู้สึกที่เราพูดแล้วเราไม่ทำดังนั้นพฤติกรรมของเราคืออะไรพฤติกรรมของเราก็คือการลงมือทำแบบจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าเราพูดออกไปแล้วว่าเราจะทำภายในวันนี้แล้วพอเราเหมือนมีคนเนี้ยมันก็เหมือนเราส่งการบ้านให้อาจารย์ดูแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนไม่รู้จะพูดสิ่งเนี้ยกับใครทุกคนก็แค่คอมเมนต์ในคลิปนี้แล้วทุกคนก็ใส่เดดไลน์มาด้วยแล้วหลังจากที่ทุกคนคอมเมนต์แล้วพี่อยากให้ทุกคนไปใส่ใน calendar ของตัวเองด้วยว่าอันเนี้ยคือ due date ของทุกคนนะแล้วพอถึงวันนั้นจริงๆพี่อยากให้ทุกคนกลับมาส่งการบ้านในคลิปนี้นะคะคือพี่บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณทำได้มันไม่ได้ดีต่อพิวมันไม่ได้ดีต่อใครทั้งสิ้นแต่ว่ามันดีต่อตัวทุกคนเองที่ทุกคนได้เริ่มลงมือทำแบบจริงๆได้เริ่มสเต็ปที่ 0.1 สเต็ปที่1แบบจริงๆเราไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไปแล้วอย่างที่7นะคะอย่างสุดท้ายก็คือ celebrate small win คือในเส้นทางที่เราต้องทำอะไรสักอย่างพิวรู้สึกว่ามันยาวนานมากๆแล้วมันก็ไกลมากๆจนบางทีเราอาจจะลืมไปด้วยซ้ำว่าแค่เราทำอะไรน้อยๆที่เป็นสเต็ปที่1สเต็ปที่2ของ100สเต็ปมันก็ถือว่าเราฮิตมายสโตนในแต่ละอันแล้วคือเราก็เก่งมากๆแล้วที่เราได้เริ่มลงมือทำเพราะถ้าเกิดทุกคนมองย้อนกลับไปคือมันมีตั้งกี่ปีกี่วันที่ทุกคนคิดถึงสิ่งเนี้ยแล้วทุกคนไม่ได้เริ่มลงมือทำสักทีคือแค่วินาทีที่เราเริ่มลงมือทำเราก็
เซเลบเรตได้แล้วทั้งที่บางทีมันอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยแต่เราก็ต้องมองให้เห็นด้วยว่าเฮ้ยแบบเราลงมือทำแล้วนะนี่คือแบบ achievement ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วโอเคหลังจากที่ทุกคนรู้ถึง7วิธีออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองแล้วนะคะพาร์ทที่3พิวจะมายกตัวอย่างก่อนที่เราจะไปเข้ากันบ้านนะว่าวิธีที่พิวเอามาใช้กับชีวิตของพิวอะมันคือเรื่องอะไรตัวอย่างในชีวิตของพิวนะคะที่พิวรู้สึกว่าพิวต้องก้าวข้ามความกลัวมากๆมากๆอะก็คือการอัดคลิป YouTube คลิปแรกคือถ้าเกิดทุกคนเคยดูคลิป YouTube คลิปแรกอันนั้นน่ะตอนพูดอยู่อะคือพิวกลัวมากแต่พิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนดูออกไหมนะแต่พิวรู้สึกว่าเสียงพิวอะก็มีความสั่นๆนิดนึงพิวกลัวแบบกลัวจริงๆมันเป็นคลิปแรกแล้วพิวก็ตื่นเต้นมากๆแต่พิวก็ดีใจมากๆเหมือนกันตอนนี้คือผ่านมาจะปีนึงแล้วอะพิวย้อนกลับไปดูพิวยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพิวขอบคุณตัวเองที่พิวทำอะทุกคนก็จะถามพิวตลอดว่าตอนนั้นคิดยังไงถึงลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำตอบของพิวอะก็คือพิวใช้หลักการที่พิวแชร์กับทุกคนไปก่อนหน้านี้นี่แหละตอนนั้นพิวก็จะเขียนความกลัวของพิวออกมาว่าพิวกลัวอะไรบ้างพิวถึงไม่อัพคลิป YouTube สักทีความกลัวแรกของพิวก็คือพิวกลัวคนอื่นตัดสินอย่างที่2ก็คือพิวกลัวไม่มีคนดูอย่างที่3ก็คือพิวกลัวพิวจะพูดสั้นเกินไปพิวกลัวว่าจะพูดไม่รู้เรื่องเพราะว่าไม่เคยพูดคลิปยาวมาก่อนอันนี้ก็คือความกลัวของพิวใช่ปะกลัวไม่มีคนดูอย่างเงี้ยทุกคนคิดว่ามันแก้ไขได้ปะคือถ้าสมมติมันไม่มีคนดูทำไมเราไม่ปรับปรุงคลิปของเราให้มันดีขึ้นล่ะคือการที่ไม่มีคนดูอ่ะมันไม่ได้แปลว่าคลิปนั้นของเรามันไม่ดีแต่สำหรับพิวอ่ะมันแปลว่าแบบมันยังมีพื้นที่ให้เราพัฒนาคือถ้าสมมติมันไม่มีคนดูจริงๆอ่ะทุกคนก็ไม่เป็นอะไรนึกออกปะทุกคนก็แค่โพสคลิปไปอ่ะทุกคนไม่พอใจทุกคนก็แค่ลบแค่นั้นเองแล้วก็ลองทำคลิปใหม่ขึ้นมาทำให้มันดีกว่าเดิมลองเปลี่ยนคอนเทนต์เปลี่ยนเป็นอะไรที่มันเข้ากับตัวเองจริงๆเป็นเรื่องที่เราพูดแล้วเราชอบเป็นเรื่องที่เราพูดแล้วเรารู้สึกสนุกพิวมั่นใจว่ายังไงคนดูก็อยากฟังคนที่มีแพชชั่นในการเล่าอ่ะคือแค่คนหนึ่งพูดในสิ่งที่ตัวเองสนใจแล้วดูมีความสุขมากๆกับสิ่งที่เขาเล่าอ่ะพิวก็รู้สึกว่าพิวชอบฟังคนนี้แล้วอ่ะแล้ว micro discomfort ของพิวตอนนั้นที่พิวทำนะคะก็คือพิวก็ลองอัดคลิปเลยอัดคลิปเป็นแนวนอน1นาทีสั้นๆคือ10นาทีเนี่ยอาจจะกลัวอาจจะยังก็เลยลองอัดเล่นๆ1นาทีแล้วมันกลายเป็นว่าแบบ1นาทีก็ได้อยู่นะได้อยู่ไม่ได้แย่ก็เลยค่อยๆทำเพิ่มให้มันกลายเป็น5นาที10นาทีมันเหมือนเราค่อยๆทำให้สมองเรารู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะแล้วก็ตอนก่อนจะโพสเนี่ย5 second rules คือต้องเข้าคือแบบตอนนั้นพิวกลัวมากทุกคนแล้วพิวตัดคลิปเสร็จหมดแล้วพิวก็คิดกับตัวเองว่าเฮ้ยไม่อยากโพสอะไม่อยากโพสแบบจริงๆแล้วพิวก็บอกเพื่อนพิวว่าเฮ้ยพิวไม่อยากโพสพิวกลัวเดี๋ยวไปอัดคลิปใหม่ดีไหมแบบไม่อยากโพสคลิปนี้เลยแล้วตอนนั้นพิวก็คิดยังไงไม่รู้คือพิวฮึบแล้วก็5 4 3 2 1พิวกดโพสเลยพิวแบบไม่สนใจแล้วคือพิวไม่อยากคิดอะไรแล้วอะคือมันเลยกลายเป็นว่าพิวได้โพสคลิปนั้นแบบจริงๆแค่เพราะว่าพิวฮึบแล้วก็กดปุ่มโพสแค่นั้นเลยแล้วหลังจากที่พิวโพสไปแล้วตอนนั้นน่ะพิวก็ซื้อขนมอร่อยๆให้ตัวเองกินเพราะพิวรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเก่งมากเก่งมากที่กดปุ่มโพสเพราะว่าก่อนหน้านี้คือกลัวมากจริงๆจนถึงขั้นจะไปอัดคลิปใหม่จะตัดใหม่อะทุกคนคือมันกลัวถึงขั้นนั้นน่ะแต่พอวันที่เราแบบฮึบแล้วก็กดไปแล้วอะมันเหมือนแบบมันโล่งอะมันโล่งแบบจริงๆแล้วพิวอยากให้ทุกคนน่ะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนี้โอเคก็ประมาณนี้นะคะคือพิวเชื่อว่าทุกคนน่ะสามารถออกจากคอมฟอร์ตโซนได้คือพิวก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถทำสิ่งนี้ได้อะแต่พิวมั่นใจว่าทุกคนสามารถทำได้แบบจริงๆคือถ้าพิวทำได้ทุกคนก็ทำได้แล้วทุกอย่างบนโลกเนี่ยที่เราคิดว่ามันน่ากลัวมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดขอแค่ทุกคนน่ะลองเขียนออกมาให้ตัวเราเองเนี่ยได้มองเห็นความจริงว่าเฮ้ยแบบนี่หรอคือสิ่งที่เรากลัวคือแบบบางทีความกลัวมันเล็กเล็กนิดเดียวอะเล็กนิดเดียวจริงๆแล้วทุกคนไม่ต้องไปกลัวเยอะแล้วทุกคนไม่ต้องไปคิดเยอะทุกคนฮึบแล้วทุกคนทำจบเลยก่อนจบคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะพิวก็มีการบ้านให้ทุกคนทำการบ้านข้อแรกนะคะก็คือการเขียน fear setting คำถาม3ข้อที่พิวบอกทุกคนไปก่อนหน้านี้ข้อแรกก็คือถ้าเกิดทุกคนทำสิ่งเนี้ย worst case scenario อ่ะมันคืออะไรข้อที่2นะคะถ้าเกิดว่า worst case scenario เนี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆมันมีวิธีแก้ไขอะไรได้บ้างแล้วก็คำถามที่3นะคะก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเลือกที่จะไม่ทำสิ่งเนี้ยชีวิตทุกคนในอีก1 ปีข้างหน้าในอีก5 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงจะเสียดายไหม
ที่วันเนี้ยไม่ได้ทำการบ้านข้อที่2นะคะก็คือการทำ micro discomfort หรือว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำแล้วเราไม่ค่อยสบายใจ ทำแล้วแบบรู้สึกไม่ค่อยอยากทำคือไม่ว่าจะเป็นการคุยกับคนแปลกหน้าสั่งอาหารที่เราไม่เคยลองอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนไม่ค่อยอยากทำอะก็ไปลองทำกันดูนะคะอย่างที่3นะคะก็คือให้ทุกคนน่ะบอกคนคนหนึ่งในชีวิตว่าทุกคนจะทำอะไรภายในวันไหนแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่มีคนคนนั้นก็คือให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็พอถึงวันเดดไลน์ตรงนั้นน่ะพิวก็อยากให้ทุกคนมาบอกพิวนะว่าทุกคนได้ทำสิ่งนั้นแล้วหรือยังเพราะพิวอยากให้ทุกคนทำแบบจริงๆมันจะดีกับทุกคนมากๆแบบมากๆจริงๆก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด Subscribe มาให้พิวตลอดคือพิวมั่นใจว่าทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปเนี่ยทุกคนทำได้ทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองต้องการจะไปให้ถึงได้แบบจริงๆ พิวก็หายไปนานหลายอาทิตย์นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนที่กดเข้ามาดูนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย